สินมีน้ำตกพร้อมป่านก๋วยเตี๋ยวเรือปะสีสันครับนะครับนุ่มน้ำมันข้นหนาไทยเหมือนเดิมครับผม สวัสดีFCทุกคนทุกท่านคือเก่ากับผมเก่าและไม่นอกและในประเทศมันห่อนพี่น้องเดือดคักเดือดเนี่ยฝนยังมาตกอีกอยู่บ้านผมเนอะเป็นความสิกับก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะเฮ็ดเองแต่บ่เป็นเนื้อเปื่อยดอกสินมีน้ำตกพร้อมป่านก๋วยเตี๋ยวเรือปะสีสันพริกสดถ้วยน้อยนึงเดี๋ยวถ้าเสียงก็จะเป็นจังได๋ดอกพี่น้องกะปิแก้มมาสดน้ำก่อนเลยสูตรใช้บีพี่น้องเนี่ยสูตรขมเนอะก๋วยเตี๋ยวขมแถวโคราชมันกินดีป่ะเว้ยไม่ต้องห้องบางคนมึงมากีทุกคนมาแบบสดๆเลย
ฮ้อนอืมผักผมมียักเส้นฮ้อนขาดไปหาอืม
อ้อยสวยนะครับผมเหมือนเดิมทองกระพางนี่แกนซ้ำกันมือหนึ่งครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมที่รับชมรับฟังผมนุ่มปั่มมือหนุนฟังน้อยมือมากลับเพิ่งในพี่น้องเนอะพอต้องกินหมากฟังครับอาศัยพัดลมเอาคึมๆเนี่ยแกงสีเสียงกับไม่ค่อยคึมมันจังไงบุ๊อ่ะก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับผมเฮ็ดเองบ้าโอ้ยว่านคักอยู่แล้วกับพริกถ้วยด้วยถ้วยนึงเบิดไว้ถ้วยนะครับผมฝากติดตามคือเก่าแหละครับผมไปเลยพี่น้องที่เฝ้าเบื่อกันคิดดีไว้นะครับสวัสดีครับ